ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโลวัดนาปากโพงเห็นจิตเกิดดับดูยากนะมันดูบ่อยๆนะคอยทิ้งอารมณ์เรื่อยๆละนันทิเรื่อยๆนะพระศาสดาบอกถ้ามีนันทิขณะที่มีนันทิเธอจะเห็นสมุทัยคือเกิดขณะที่ละนันทิเธอจะเห็นนิโรธคือความดับนะเราจะยืนเดินนั่งนอนที่ไหนก็สามารถภาวนาได้ตลอดนะละนันทิได้ตลอดให้ทราบว่าถ้าเราคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยนะมันเป็นภพนะเป็นที่จิตไปตั้งอาศัยในการสร้างการเกิดจิตไปอยู่ตรงไหนไปเกิดตรงนั้นดังนั้นความเป็นเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ร่างกายอย่างเดียวมีความยึดมั่นในสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนหรือวิญญาณด้วยนะแล้วก็ยึดมั่นในนามธรรมที่เป็นเวทนาสัญญาสังขารนะดังนั้นเวลาจิตไปตั้งตรงไหนตรงนั้นพระองค์เรียกมันว่าภพนี่คือคำว่าภพอย่างถูกต้องไม่ได้เป็นแค่ร่างกายนี้ตายไปแล้วได้ร่างกายใหม่อันนั้นถูกอยู่แต่ยังไม่ครบนะจิตไปตั้งตรงไหนตรงนั้นเป็นภพดังนั้นก็ต้องพยายามให้จิตไม่ไปตั้งอาศัยในผืนนาเลวผืนนาเลวก็คือกามธาตุนะในส่วนผืนนาเลวที่เป็นกามธาตุนี่ก็จะมีทั้งกุศลอกุศลนะเราก็อย่าไปตั้งในอกุศลงอกออกมาก็เป็นสภาพที่ไม่ดีนะถ้าเป็นอกุศลกรรมบท10นะก็จะยังสัตว์ให้ได้แต่ภาพเป็นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนั้นประโยชน์ของการเข้าสู่ความเป็นอริยะก็คือเป็นเหตุให้พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเราจับหลักไว้สักอันแล้วก็ตั้งใจภาวนาเรื่อยๆสุตตะของพระศาสดาเราก็สั่งสมไปนะทำอย่างที่พระศาสดาตรัสก็คือฟังคำของตถาคตเนืองๆนะฟังบ่อยๆฟังเนืองๆมีเวลาเราก็ฟังเรื่อยๆนะแล้วก็คอยนำคำพระองค์มาสวดสาธยายท่องให้ทรงจำได้นะเรานึกว่าสุดคูณเราก็ยังท่องได้นะก็ลองท่องไปพระสูตรสั้นๆบรรทัด2บรรทัดอย่างนี้นะเอาให้แม่นสักพระสูตรหนึ่ง2-3บรรทัดก็ได้นะให้คล่องปากขึ้นใจไว้สัก1พระสูตรก็ยังเพียงพอนะเพราะพระองค์บอกว่าถ้าเขาเข้าใจธรรมที่เราแสดงเพียงสักบทเดียวเนี่ยข้อนั้นก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เขาทั้งหลายตลอดกาลนานก็ต้องมันเตือนตัวเราเองเรื่อยๆนะพระศาสดาก็ให้มันระลึกถึงความตายมรณสติเราจะได้ปรารภความเพียรแต่จากหลายพระสูตรที่เราเห็นเราก็น่าจะอุ่นใจขึ้นได้เยอะนะอย่างพระสูตรที่ถ้าเราได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเนี่ยจะละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้อันนี้ก็โล่งไปเปราะหนึ่งนะหรือถ้าเราระลึกถึงบทแห่งธรรมของพระองค์ได้ก่อนสิ้นชีวิตอันนี้ก็เป็นการประกันอีกชั้นหนึ่งถ้าเกิดไม่มีใครมาอ่านพระสูตรให้เราฟังนะเราก็ต้องระลึกได้ด้วยตัวเราเองทีนี้จะระลึกได้ด้วยตัวเราเองก็ให้
ฟังเนืองๆหรือท่องสาธยายทรงจำให้ได้สักพระสูตรหนึ่งอาตมาว่าอิทัปปัจจยตานะดีที่สุด4 บรรทัดเองนะก็ถ้าใครจะแถมก็แถมปฏิจจสายเกิดสายดับนะเพราะพระเจ้าเคยตรัสไว้ว่าเนี่ยถ้าใครเนี่ยพิจารณาว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับแค่เนี้ยโสดาบันนะดังนั้นเราระลึกองค์ธรรมของโสดาบันได้ก่อนสิ้นชีวิตเนี่ยก็นะมีสิทธิ์ที่จะละสังโยชน์ 5เบื้องต่ำได้เลยนะจะเข้าเกณฑ์ที่พระศาสดาตรัสว่าเราระลึกถึงบทแห่งธรรมได้ก่อนตายนะขอโอกาสเชิญนั่นพระอาจารย์คือว่าโยมมีคำถามว่าโพธิปักขิยธรรมคือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้เนี่ยพอโยมอ่านแล้วโยมตั้งข้อสังเกตว่าธรรมะของพระศาสดาเนี่ยทำไมมีบางส่วนมันเหมือนว่ามันจะซ้ำกันอย่างสัมมาประธาน4ก็คือเรื่องการเราเพียรละทั้งหมดคือมีความเพียร4อย่างซึ่งมันก็มีส่วนหนึ่งมันจะไปอยู่ในหนึ่งในอริยมรรคที่มีองค์8ใช่แล้วก็อย่างอีกส่วนหนึ่งก็คืออินทรีย์5แล้วก็พละ5นิยมอ่านปิฎกหนึ่งผ่านๆเนี่ยก็แต่โยมก็ไม่เข้าใจว่ามันจริงๆแล้วคือเหมือนกับว่าอ่านผ่านๆว่าซ้ำกันคืออินทรีย์5และพละ5ก็คือเหมือนกันเป็นอะไรแม่น้ำหรือทะเลทางทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกในข้อนี้อยากจะขอพระอาจารย์เมตตาช่วยอธิบายอินทรีย์5พละ5เนี่ยเหมือนกันศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยนะก็คือพระองค์เปรียบเหมือนแม่น้ำที่ไหลจากทางทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตกเนี่ยแล้วมีเกาะกลางน้ำพอแม่น้ำไหลมากระทบเกาะกลางน้ำก็แยกเป็น2 สายขึ้นไปทางเหนือทางใต้แล้วก็มารวมกันอีกที่ด้านทิศตะวันตกพระเจ้าบอกถ้าคนเนี่ยยืนอยู่ที่ฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเนี่ยจะเห็นแม่น้ำสายเดียวแต่ถ้าเขาไปยืนที่ทิศเหนือและทิศใต้เนี่ยก็จะเห็นแม่น้ำ2 สายนะซึ่งจริงๆมันก็คือสายเดียวกันนะนี่ก็เลยพระองค์ก็เลยตรัสว่าเนี่ยอินทรีย์5พละ5ก็เป็นเช่นนี้นะแล้วอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ทำไมธรรมะของเรื่องขององค์ธรรมที่เราถ้าเราปรารถนาสิ่งใดก็สำเร็จเนี่ยก็มันเหมือนซ้ำๆกันจะขึ้นต้นด้วยศรัทธาแล้วก็จะลงท้ายด้วยปัญญาเหมือนกับอินทรีย์5แล้วก็พละ5นี้ขอก็จริงๆมันบางทีธรรมะอันหนึ่งเนี่ยพระเจ้าต้องการแตกลูกไปเพื่อเชื่อมกับอีกอันหนึ่งเชื่อมกับอีกอันหนึ่งอย่างเนี้ยนั้นในบางเรื่องเนี่ยจะซ้ำกันแล้วจะปรับนิดเดียวอาจจะปรับชื่อหรือปรับบางข้ออย่างศรัทธาศีลจาคะปัญญาอันเนี้ยเป็นเหตุให้ได้ทำที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกแต่พอเพิ่มสุตตะอีกอันปุ๊บเนี่ยไปได้ถึงหลุดพ้นเลยนะอย่างเงี้ยก็จะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยๆหรือเพื่อการเชื่อมกันหรือในบางอย่างเนี่ยมันมีคำพูดที่ต้องซ้ำกันเช่นการเกิดของความเกิดเนี่ยถ้ามีคำเดียวมันก็พูดก็จะงงอะไรความเกิดของเกิดอะไรอย่างนี้นะดังนั้นคำว่าเกิดนี่ก็จะมีชาตกะชาติอย่างนี้นะปัปภวะนะนิธานะเหตุเกิดเหตุปัจจัยมีคำว่าเกิดเนี่ยซ้อนกันต้องหลายคำนะแล้วเวลามันต้องเกิดต้องใช้ซ้ำกันเช่นอะไรเป็นเหตุให้เกิดแห่งเกิดชาติถ้าไม่มีคำว่าชาติอะไรเป็นเหตุให้เกิดเกิดการเกิดคนก็จะอาจจะบทพยัญชนะไม่สลัดสลวยเท่าไหร่นะแต่พอมาแปลก็เป็นการเกิดของชาติการเกิดของการเกิดนั่นเองนะการเกิดจะมีขึ้นได้อย่างไรก็ต้องมีสถานที่เกิดก่อนนะที่เรียกว่าภพก็จะบอกเหตุ
ของการเกิดว่ามีชื่ออะไรได้อีกบ้างเนี่ยก็จะเนี่ยคือพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ฉลาดรอบรู้ในการบัญญัติทุกเรื่องและบัญญัติแล้วการใช้บัญญัติศัพท์จะต้องเกิดความเข้าใจหรือวิญญาณเนี่ยนะจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเนี่ยนะแต่วิญญาณคือตัวกริยาที่รู้แจ้งนิดเดียวตรงการเกิดการรู้แจ้งการเกิดการรู้แจ้งตรงเนี้ยก็จะเหมือนกับแสงที่มากระทบฉากเกิดรอยแดดขึ้นมานะแต่รอยแดดก็มาจากแสงนั่นเองนะถ้าไม่มีแสงรอยแดดก็มีไม่ได้นะนั้นจะมีรอยแดดโดยไม่มีแสงก็เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าแสงไม่มากระทบฉากรอยแดดก็ไม่มีเป็นอุปมาที่พระเจ้าให้เห็นถึงการที่วิญญาณไปตั้งอาศัยในนามรูปแล้วมีขึ้นพร้อมๆกันอาศัยกันในการเกิดขึ้นนะดังนั้นกิริยาที่รู้แจ้งจะเกิดเมื่อมีการกระทบปุ๊บเกิดกิริยาที่รู้แจ้งขึ้นอย่างนี้ดังนั้นแต่ละบัญญัติศัพท์พระเจ้าจะละเอียดมากทุกจุดทุกอนูเลยพระเจ้าจะบัญญัติเราก็ต้องเรียนรู้กระบวนการบัญญัติของท่านเพราะเป็นกระบวนการที่จะทำให้เราเนี่ยค่อยๆเรียนรู้ในธรรมอันประณีตธรรมอันลึกซึ้งไปเรื่อยๆนะงั้นกล่าวโดยสรุปก็คือธรรมะของพระศาสนาเราทุกอย่างจะมีความเชื่อมโยงกันใช่เชื่อมโยงกันเพื่อให้การเราจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นใช่เดี๋ยวโยมขออีกคำถามหนึ่งอาจจะเป็นแนวเป็นคำถามความรู้รอบตัวพวกเราได้เรียนมาตั้งแต่ชั้นมัธยมว่าพุทธศาสนาเนี่ยหลังจากที่พระศาสดาปรินิพพานเนี่ยเรามีมหายานหินยานแล้วก็วัชรยานแล้วในที่เราเรียนมาชั้นมัธยมก็จะบอกว่าหินยานก็คือทางบ้านเราทางสุวรรณภูมิเนี่ยแล้วก็จะหรืออีกชื่อหนึ่งจะเรียกว่าเถรวาทเถรวาทก็คือเถระก็คือพระชั้นผู้ใหญ่วาทะก็คือคำพูดคำสอนงั้นแสดงว่าหินยานและเถรวาทก็เหมือนกับว่าเราเรียนรู้ธรรมะของพระศาสนาจากพระเถระใช่หรือไม่หรืออันนี้พระอาจารย์มีแง่คิดยังไงก็ไอ้พวกที่พูดนี่คือพูดใหม่ทั้งนั้นน่ะนะพระเจ้าไม่เคยบัญญัติมหายานหินยานวัชรยานเถรวาทไม่ได้บัญญัตินั้นเราก็ไม่ต้องไปเรียนรู้พวกนี้ก็ได้ไม่มีความจำเป็นนะพระเจ้าบัญญัติธรรมะและวินัยนะธรรมก็ดีธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไปโดยการล่วงไปของเราดังนั้นมันไม่มีการแบ่งนิกายแบ่งอะไรพระเจ้าไม่เคยบัญญัติศาสนาพุทธมีหนึ่งเดียวทุกคนต้องใช้ธรรมและวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้วเหมือนในครั้งพุทธกาลนะดังนั้นนิกายไม่มีสายไม่มีแบ่งแยกไม่ได้ไม่มีนะเพราะพระเจ้ามีองค์เดียวธรรมะวินัยออกจากปากพระเจ้าออกจากคนคนเดียวและคนเดียวนี้ประกาศเลยว่าคำพูดไม่มีขัดแย้งกันดังนั้นสายนิกายยิ่งมีไม่ได้เลยไม่มีความต่างกันอะไรคือความต่างกันความต่างกันคือคำแต่งใหม่นั้นพระเจ้าบอกเลยว่าเหตุที่แตกเพราะว่าใช้คำแต่งใหม่ไม่ใช่คำตถาคตแต่ถ้าใช้คำตถาคตจะเกิดสังฆสามัคคีขึ้นจะเป็นหนึ่งเดียวทั้งโลกนะแม้แต่ตัวมหายานเองอย่างที่เราประชุมธรรมนานาชาติเนี่ยตัวมหายานเองก็บอกว่าทำไมภิกขุไม่เป็นหนึ่งเดียวนะและทุกคนก็ยอมรับในคำของตถาคตว่าคำตถาคตเลิศที่สุดนะแต่คำตถาคตอยู่ที่ไหนล่ะและเข้าใจคำตถาคตจริงๆไหมนะคำตถาคตก็คือคำตถาคตไม่ใช่คำที่คนอื่นอธิบายขึ้นมานะต้องใช้การทรงจำเลยพระเจ้าพูดยังไงพูดอย่างนั้นนะแล้วไม่ใช่สาวกเอาคำตถาคตมาพูดแล้วบอกเป็นคำสาวกไม่ใช่ถ้าพระเจ้าพูดมาก่อนแล้วคนที่สองไปพูดตามพระเจ้านั่นคือคำพระพุทธเจ้าไม่ใช่คำของคนนั้นนะ
นี่ต้องเข้าใจคำพระเจ้าให้ดีนะและการที่คนคนหนึ่งมาแปลอักขระที่เขาจดบันทึกไว้แล้วบอกว่านี่เป็นคำสาวกก็ไม่ใช่อีกเพราะอักขระนั้นก๊อปปี้คำพระพุทธเจ้าและคนที่พูดตามคำของคนที่บอกว่าฉันคือพระเจ้านั่นคือเขาพูดคำตถาคตนั่นไม่ใช่คำสาวกนะขออนุญาตครับอาจารย์สอบถามถึงที่พระอาจารย์เคยบอกว่าที่โรงพยาบาลจุฬาได้ทำการทดลองเกี่ยวกับผู้ป่วยที่ได้ฟังพุทธวจนะกับที่ไม่ได้ฟังครับไม่ทราบว่าผลเป็นยังไงบ้างครับยังไม่ทราบเลยคงเก็บข้อมูลอยู่ขั้นตอนเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆครับหมอมาริกากับนายอีกหมออีกคนหนึ่งน่าจะถ้าจำไม่ผิดชื่อสมเกียรติหรือไงเนี่ยเป็นระดับผู้ใหญ่แล้วละ60 กว่ากันละครับนะขอบคุณครับคุณพระอาจารย์ครับเช่นนะพอดีผมก็ศึกษาเรื่องอานาปานสติแล้วก็สติปัฏฐาน4ก็ผู้ชงจัดนี่มีอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ง่ายเพื่อที่จะไปพูดคุยทางชาวบ้านได้เรื่องของวิชากับวิมุตติครับวิชาอะไรนะวิชากับวิมุตติครับวิชากับวิมุตติครับไม่ง่ายครับก็คือจริงๆเวลาเรานั่งดูลมหายใจไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้กระบวนการทำงานของขันธ์ 5ทั้งหมดเลยเพราะเวลานั่งดูลมหายใจเนี่ยลมหายใจก็คือลมที่พัดไปพัดมาพัดเข้าข้างในออกข้างนอกเนี่ยมันไม่มีชีวิตใช่ไหมแต่ใครเป็นคนรู้สึกลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกตัวนี้วิญญาณขันธ์เป็นกิริยาที่รู้แจ้งที่รู้ลมกำลังไหลเข้าไหลออกอยู่รู้ว่ามีลมซึ่งพระเจ้าก็บอกว่าเนี่ยเป็นการที่วิญญาณเนี่ยไปตั้งอาศัยอยู่ในวายโยธาธาตุลมแล้วก็พระองค์ก็บอกเนี่ยลมเนี่ยเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายนะเท่ากับว่าจิตเนี่ยตั้งอยู่กับกายแต่นั้นอานาปานสติเป็นกายคตาสีอันหนึ่งขณะที่จิตตั้งอยู่กับกายเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ตลอดมันมีการลืมหรือหายไปจากลมหายใจแล้วมันก็ไปรู้ที่อื่นนะขณะที่ไปรู้ที่อื่นเนี่ยผู้เจ้าให้สังเกตมันไปรู้อะไรบ้างหลวงก็บอกมันจะไปรู้อะไรคือมันไปรู้เวทนาบ้างนะแล้วก็ตามสุขเขามีไหมทุกข์ก็มีไหมมีเฉยๆมีไหมมีนะเป็นสิ่งที่ชาวบ้านก็มีเหมือนเรามันไปรู้สัญญาความจำได้หมายรู้ก็ถามเขาว่าชาวบ้านมีไหมความจำได้เนี่ยมีมันไปรู้ความปรุงแต่งมีไหมไปคิดปรุงแต่งต่างๆมีเดี๋ยวกลับมารู้ลมอีกทีไหมกลับมารู้พระเจ้าบอกจิตจะวนอยู่แค่4ธาตุเนี่ยไม่เลยไปจากนี้เป็นสิ่งที่เขาเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนก็ได้ใช่ไหมจากนั้นเนี่ยเราสามารถรู้ละว่าจิตหรือวิญญาณเนี่ยวนอยู่ใน4ธาตุ4ธาตุนี้เป็นที่ตั้งของวิญญาณวิญญาณจะไปตั้งมันไปตั้งที่ไหนมันรู้ตรงนั้นและมันจะเป็นรู้ไม่รู้อีก3ธาตุที่เหลือทั้งที่3ธาตุนี้ก็มีอยู่ลมหายใจก็ยังมีอยู่แต่ขณะนั้นจิตไปตั้งในสัญญาความจำได้หมายรู้ขณะนั้นไม่รู้ลมหายใจเราจึงดึงกลับมาที่ลมหายใจพอจิตมารู้ลมจิตไม่รู้สัญญาความจำได้หมายรู้ก็เริ่มสรุปได้ละจิตรับรู้ได้ทีละธาตุทีละธาตุทีละธาตุเห็นไหมซึ่งพระเจ้าตรัสในการสรุปอย่างนี้ท่านตรัสละเอียดไงท่านจะบอกวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไปบูรณ์ได้แล้วก็บอกวิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันที่เป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไปบูรณ์ได้เริ่มใหม่วิญญาณเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้แล้วก็ตรัสเหมือนกันสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้4เที่ยวพูดซ้ำกัน4เที่ยวอย่างนี้นะเปลี่ยนแค่รูปเวทนาสัญญาสังขารนั่นก็คือพระองค์ชี้เราเห็นว่ามันตั้งได้ทีละขันธ์ไม่เคยบอกว่าวิญญาณตั้งอยู่ในรูปและเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ไม่มีนะดังนั้น
ชาวบ้านเขาตรวจดูเราให้เขานั่งสมาธิ5 นาทีเขาก็รู้ได้ทีนี้เวลาทำไปเรื่อยๆเนี่ยจิตจะวนอยู่4 ธาตุพระเจ้าก็บอกเอามาเกาะธาตุเดียวและทิ้งอีก3 ธาตุที่เหลือละนันทีซะเพื่อให้จิตมาตั้งในธาตุที่น้อยที่สุดเพื่อละภาวะตัณหาภาวะแปลว่าภพแต่ละตัวเนี่ย4 อันเป็นภพหมดเลยเป็นที่ตั้งนะมันชอบวิ่งไปตั้งที่โน่นที่นี่เป็นตัณหาคือความอยากภาวะตัณหาความอยากในการสร้างภพรู้นั่นรู้นี่ลดความอยากมันซะเพราะตัณหาเป็นตัวสร้างภพในช่างผู้ปลูกเรือนเราก็จับมันมาเพ่งในอารมณ์อันเดียวละการเพ่งอนาศัยอารมณ์ต่างๆเสียนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องมาทิ้งความคิดนะทิ้งสัญญาสังขารทิ้งเวทนาทิ้งหมดนะมาเกาะที่กายไว้ให้มากและขณะที่เกาะกับกายเนี่ยพระเจ้าบอกเธอกำลังเพียรเผากิเลสแล้วเธอเผากิเลสอยู่ตลอดเวลาคือเผาภาวะตัณหาความอยากในการสร้างภพก็เหลืออารมณ์อันเดียวที่มันเกาะและพระเจ้าบอกพอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยที่สุดพอกายแตกทำลายปึ้งเนี่ยวิญญาณจะหาที่ตั้งไม่ได้จะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถสร้างรูปนามขึ้นมาได้ขณะที่ก่อนจะหลุดพ้นเนี่ยเราละ3 ธาตุที่เหลือเนี่ยวิชาเกิดขึ้นตลอดวิชาคือความรู้ว่านามธรรมเหล่านี้ไม่ใช่ตัวตนจริงมีตัวตนชั่วคราวแล้วก็ดับไปเกิดดับเกิดดับขณะหลุดจากลมไปเกาะสัญญาไปเกาะสังขารพระเจ้าบอกขณะหลุดไปเพลินไปเห็นเกิดสมุทัยขณะละความเพลินเธอจะเห็นนิโรธเราจะเห็นนามธรรมทั้งหลายเนี่ยเกิดดับเกิดดับเห็นเกิดดับซ้ำๆก็จะเกิดปัญญาเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวตนชั่วคราวคืออนัตตาเห็นอนัตตาซ้ำๆจะเกิดปัญญาสูงขึ้นอีกว่าสิ่งที่เราเห็นกับผู้เห็นเนี่ยเป็นคนละตัวกันเรากำลังเห็นแก้วแตกเราไม่ได้ตายไปตามแก้วนะพระเจ้าใช้การอุปมาการลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาถามสาวกเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมสาวกบอกไม่รู้สึกทำไมไม่รู้สึกสาวกก็บอกก็มันกิ่งไม้ไม่ใช่เรานี่เห็นไหมเธอกำลังสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งตั้งแต่เกิดจนกระทั่งแตกสลายหายไปเป็นผุยผงเนี่ยนะมันจะเกิดความรู้เลยว่ามันกับเราไม่ใช่ตัวเดียวกันดังนั้นเราเห็นนามธรรมเกิดดับเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆเราจะเกิดปัญญาขึ้นมาเองถ้าเราเห็นมากพอว่าโอ้นามธรรมเหล่านี้ไม่ใช่ตัวตนจริงไม่ใช่ตัวเราของเราจากนั้นเนี่ยขนาดนามธรรมยังไม่ใช่รูปจะใช่ไหมไม่ใช่แต่อาศัยเป็นเพียงครึ่งระลึกปัญญาขนาดนี้เกิดแล้วว่าที่เราเกาะรูปเนี่ยเราไม่ได้ยึดรูปเป็นเรานะแต่อาศัยเป็นเพียงครึ่งระลึกเท่านั้นเพื่อทำให้เกิดปัญญานะพอรูปแตกทำลายปุ๊บวิญญาณก็หาที่ตั้งไม่ได้พอจะไปเกาะนามธรรมสร้างการเกิดอีกมันทิ้งมาทั้งชีวิตแล้วทิ้งมาตลอดเราจะไม่เอาการเกิดใหม่ก็ไม่มีเมื่อวิญญาณไม่มีที่ตั้งการที่วิญญาณจะงอกหรือเจริญงอกงามไปบูรณในอารมณ์นั้นก็ไม่มีขึ้นการไม่มีที่ตั้งคือไม่มีภพเพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาตินะดังนั้นถ้าภพไม่มีชาติก็มีไม่ได้เพราะเราเข้าไปดับเหตุนะภพเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาแล้วงอกขึ้นมาชื่อว่ามีภพแล้วก็มีชาติการงอกเรียกว่าชาติการไปตั้งเนี่ยถือภพดังนั้นขณะที่มันไปตั้งปุ๊บเราปัดออกเลยปัดออกตลอดละนันทิตลอดมันจะงอกได้ยังไงดังนั้นใครรับรู้อารมณ์แล้วทิ้งได้เร็วดุจกระพริบตาผู้เจ้าก็ชมว่าเธอมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเก่งละซึ่งตรงเนี้ยชาวบ้านก็จะเห็นว่าเวลาเราทิ้งเนี่ยเราไม่ได้เร็วดุจกระพริบตาแน่นอนนะเรารู้ลมหายใจอยู่มันหลุดจากลมหายใจไปปุ๊บนี่โอ้คิดไปพักใหญ่ๆถึงจะรู้ตัวนั่นคือเราเพลินไปช่วงใหญ่ๆเลยนะ3 นาที2 นาที1 นาทีหรือว่า5 นาที10 นาทีแล้วแต่คนมีสติรู้ตัวดังนั้นพระเจ้าจึงให้กลับมาฝึกการกลับมาตลอดยังฝึกแค่นี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะ
ความเร็วในการทิ้งอารมณ์จะไวขึ้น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 พอเราไวดุจกระพริบตาพุทธเจ้าชมละอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศนะแต่ขณะที่หลุดไปแล้วกระพริบตาเดียวกลับมาได้เนี่ยโยมสร้างภพแล้วนะจริงไหมเพราะโยมต้องลมหายใจตรงนี้ต้องดับไปแล้วจิตไปเกาะใหม่เกิดการรับรู้เรื่องใหม่แต่กระพริบตาเดียวกลับมาลมได้นี่ยังชมว่าชั้นเลิศแต่ยังไม่สุดนะพระเจ้าก็อธิบายลึกลงไปอีกขณะที่จิตมีการมาการไปเคลื่อนมาเคลื่อนไปนี่จะมีตายและมีเกิดดังนั้นขณะที่ไปสร้างภพกระพริบตาเดียวกลับมาความจริงคือจิตดวงหนึ่งดับจิตดวงใหม่เกิดจิตดวงใหม่นั้นดับจิตดวงใหม่เกิดสองวงรอบนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมแต่เราไม่ทันดังนั้นเราก็ต้องให้เร็วกว่านั้นเร็วขึ้นไปอีกเร็วจนกระทั่งสามารถเห็นขณะจิตที่เกาะอยู่เนี่ยจางคลายและดับแล้วหมดความอยากที่จะได้จิตดวงใหม่เพราะการเห็นจิตเกิดดับซ้ำๆซ้ำๆอย่างนี้หลักการเดียวกันเห็นอารมณ์เกิดดับซ้ำๆเราจะรู้ว่ามันไม่ใช่ของเราพอมาเห็นจิตเกิดดับซ้ำๆเราจะรู้ว่าจิตไม่ใช่ของเราและไม่อยากได้จิตความไม่อยากความเบื่อหน่ายความไม่อยากตรงเนี้ยมันเต็มที่เมื่อไหร่เราจะไม่อยากได้จิตดวงใหม่เมื่อนั้นเนี่ยพอจิตดวงนี้ดับเราจะไม่เกาะดวงใหม่นั่นคือการหลุดพ้นพระเจ้าจึงตรัสว่าวิชาวิมุตติจะเกิดขึ้นเพราะอาศัยวิเวกคือความตั้งมั่นของจิตอาศัยวิราคะจิตดวงที่ตั้งมั่นจะจางคลายเพราะจิตดวงหนึ่งจะเกิดขึ้นดวงหนึ่งจะดับไปตลอดวันตลอดคืนเป็นธรรมชาติของมันแต่ในเมื่อจิตที่ตั้งมั่นและจางคลายแล้วเราก็สังเกตเห็นตลอดอาศัยวิเวกคือตั้งมั่นอาศัยวิราคะจางคลายอาศัยนิโรธคือความดับน้อมไปเพื่อโวสักขะนี่คือขั้นตอนของการที่วิชาวิมุตติเกิดขึ้นหลุดพ้นเลยนะคือโวสักขะคือสลัดไม่เอาละไม่อยากได้ฉะนั้นจิตจะเกิดในโลกธาตุเยอะขนาดไหนไม่ไปเกาะก็หลุดพ้นนะพระเจ้าบอกเพราะจิตหลุดพ้นแล้วจึงดำรงอยู่พอจิตเนี่ยหลุดพ้นจากการไปตั้งในอารมณ์ต่างๆนะตัวที่ตั้งไว้ก็ไม่ตั้งแล้วนะเพราะตัวนี้ก็อาศัยตรงนี้ดับมาแล้วไม่เกาะจิตดวงใหม่ตรงนี้ไม่มีที่ตั้งอารมณ์ใหม่ไม่เกิดวิญญาณใหม่ก็ไม่เอาสภาพที่ว่างจากวิญญาณกับนามรูปเนี่ยพระเจ้าบอกเอเสวันโตทุกขสันนี่แหละคือที่สุดของทุกข์มันมีความว่างชนิดหนึ่งที่ไม่มีวิญญาณไม่มีนามรูปรองรับระบบพวกนี้ทั้งหมดทั้งระบบอย่างเนี้ยนะพระเจ้าจึงบอกพอจิตหลุดพ้นแล้วก็จึงดำรงอยู่สภาพความดำรงอยู่คือสภาพสุญญตาความว่างเนี่ยหรือคือสภาพของอสังขตาหรือสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นของพวกเราอยู่แล้วทุกคนนะแต่เนื่องจากไม่มีวิชาจึงเข้ามาหลงยึดขันธ์ห้าแล้วเกิดตายไปตามขันธ์ห้าเรื่อยๆนะแต่พอเราฝึกอย่างเนี้ยมันเป็นระบบมรรคแปดที่ทำให้เกิดวิชาความรู้ขึ้นเกิดวิชาความรู้เกิดการหลุดพ้นขึ้นพอหลุดพ้นอย่างเนี้ยเพราะจิตหลุดพ้นแล้วไม่ไปตั้งอาศัยในที่ใดจึงดำรงอยู่ใครดำรงอยู่คือสภาพธรรมเดิมดำรงอยู่เพราะดำรงอยู่จึงยินดีล่าเริงด้วยดีก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเราไม่ใช่ขันธ์ห้าเกิดความยินดีว่าเราหลุดจากตรงนี้แล้วเพราะยินดีล่าเริงด้วยดีจึงไม่หวาดสะดุ้งสภาพธรรมที่เป็นสุญญตาความว่างเนี่ยเป็นสภาพธรรมที่ไม่มีความสะดุ้งหวาดเสียวนะเพราะไม่มีการมากันไปไม่มีความหวั่นไหวไม่มีความสะดุ้งเมื่อไม่สะดุ้งย่อมปรินิพพานเฉพาะตนปรินิพพานนิพพานแปลว่าความดับเย็นปรินิพพานก็คือดับเย็นในอุปทานขันธ์ห้าไม่เข้าไปยึดในขันธ์ห้าอีกเธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วการเกิดสิ้นแล้วนะการที่เราจะไปเกาะวิญญาณแล้ววิญญาณจะไปตั้งในที่ใดเพื่อสร้างการเกิดขึ้นมาเนี่ยจบละพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วเนี่ยกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีกดังนี้นี่ก็คือที่สุดของการประพฤติปฏิบัติอย่างเนี้ยก็แค่นั่งดูลมหายใจอย่างเดียวเห็นนะนี่พออธิบายปุ๊บเนี่ยไปตามขั้นตอนที่ผู้เชี่ยวชาญเราจะเข้าใจตามได้แต่อันเนี้ยอาศัยหลายพระสูตรเราก็จะต้องสามารถที่หนึ่งทรงจำพระสูตรได้และเข้าใจมีการปฏิบัติที่
สามารถทำให้เกิดการแทงตลอดในพระสูตรไม่งั้นพระสูตรพวกเนี้ยอยู่ๆโยมไปอ่านก็มันก็อ่านผ่านไปเรื่อยๆตีโจทย์ไม่แตกไล่ลำดับไม่ได้ติดตรงนั้นไม่รู้ตรงนี้รู้แค่นี้มันเชื่อมได้ไม่หมดเชื่อมภาพได้ไม่หมดแล้วการเชื่อมภาพเนี่ยอยู่ที่เราฝึกปฏิบัติไปด้วยสั่งสมสุตตะไปด้วยแทงตลอดอย่างนี้ด้วยความเห็นมันจะเริ่มต่อภาพของพระเจ้าได้ทีละนิดทีละนิดทีละนิดมาเองก็ต่อได้ทีละนิดเหมือนกันอ่านก็เหมือนกันโยมอ่านเหมือนเข้าใจแต่ไม่เข้าใจนะพระอาจารย์ครับผมขอเรียนถามพระอาจารย์หน่อยครับเรื่องของตรงไหนรูปเสียงของโยมอยู่ตรงไหนเอ่ยอ๋อโอเคเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็สัมผัสใจนึกคิดนี่นะฮะถ้าสมมุติว่าเราเป็นเห็นรูปสวยเนี่ยนะก็เกิดความรักความพอใจนี่เราเอาคำว่านี่ไม่ใช่ของเรานี่ไม่ใช่ตัวเรามาพิจารณาแล้วไปเห็นเสียงที่ถูกตำหนิเราไม่พอใจเราก็เอาคำว่านี่ไม่ใช่ของเราเสียงไม่ใช่ของเราแล้วก็ไม่ใช่ตัวเราถ้าสมมุติว่าเราไปเห็นกลิ่นเหม็นเราไม่พอใจเราก็เอาคำว่านี่ไม่ใช่ของกลิ่นไม่ใช่ของเราแล้วก็ไม่ใช่ตัวเราใช่นี่ผมอยากเรียนถามว่ามันเป็นวิปัสสนาไหมหรือมันเป็นจิตเราอยู่กับกายไหมเนี่ยครับแล้วมันมีทางที่จะหลุดพ้นอะไรไหมหรือยังไงครับขอเรียนถามครับการใช้หลักการเนี้ยนั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยในบาลีผู้เจ้าใช้คำว่าเนตังมะมะแปลว่านั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ของเราโยมไปดูได้ว่า3คำนี้ไม่มีในอภิธรรมที่12เล่มของพระไตรปิฎกโยมเสิร์ชไปจะไม่เจอ3คำนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลกไหมดังนั้นจะอยู่ในแต่สุตตันตปิฎกเพราะ3คำนี้เข้าใจยากมันจะเลยมันจะผ่านดังนั้นเขาจะสอนกันสุดแค่อนัตตาแต่ในพระสูตรเนี่ยโยมจะเห็นว่าพระเจ้าตรัสต่อจากอนัตตาคือเนตังมะมะเนโสมัสสมินะเมโสอัตตามันจะต้องสรุปอนัตตาได้ว่าเห็นอนัตตาแล้วยังไงเห็นอนัตตาแล้วจะเห็น3ตัวนี้นะจะสรุปได้ว่ามันกับเราเนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวกันปฏิปทาเนี่ยพระเจ้าเรียกเป็นปฏิปทาอันหนึ่งเลยเรียกว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะนะสักกายะหรือสักกายันตะความเข้าไปยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนเนี่ยจะหมดไปเพราะปฏิปทาตรงนี้นะทีนี้ถามว่าโยมถามว่าใช้ตรงนี้เลยได้ไหมต้องไปดูว่าผู้เจ้ามีสอนไหมว่าใช้ตรงนี้เลยได้มีนะคนที่ใช้ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะเนี่ยผู้เจ้าเรียกพวกนี้ว่าพวกยิงไกลเปรียบเหมือนนายขมังธนูเนี่ยนะพวกยิงแม่นหรือยิงเร็วเนี่ยพวกนี้คือเห็นเกิดดับเห็นอริยสัจสี่พวกนี้เรียกพวกยิงแม่นพวกยิงไกลเนี่ยพวกนี้เห็นเนตังมะมะเนโสมัสสมินะเมโสอัตตาท่านโยมสามารถใช้ปฏิปทาตรงนี้มาในการประพฤติปฏิบัติตั้งแต่แรกได้เลยนะป้อนสัญญาเข้าไปเจอรูปก็นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราพิจารณากายก็กายไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราป้อนเหล่านี้สิ่งเหล่านี้อยู่เรื่อยๆเหมือนโยมป้อนว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดมันดับถามว่าการป้อนตรงนี้เสียหายไหมไม่เสียหายผู้เจ้าเรียกว่ามันเป็นสัญญาที่เป็นส่วนประกอบแห่งวิชาป้อนสัญญาตรงนี้ได้ประโยชน์วิชาความรู้จะเกิดขึ้นเข้าใจไหมนี่พระสูตรทั้งนั้นเลยนะผู้เจ้าตรัสไว้หมดเลยนะซึ่งอันนี้ก็อยู่ในจักรพระโอษฐ์5 เล่มนี่แหละนะและอันนี้หมายถึงว่าถ้าเราใช้คำนี้แล้วมันทำให้จิตเราอยู่ในกายจิตเราอยู่ในกายอยู่ใช่ไหมครับ
จิตอยู่ในกายไหมเนี่ยคือการตั้งจิตเนี่ยพระเจ้าให้ตรัสไว้เนี่ยก็คือตั้งไว้ในกายเวทนาจิตธรรม4ฐานนี้ได้หมดเรียกว่าที่เที่ยวของจิตนะให้เธอเที่ยวไปในวิสัยที่บิดาของตนเองเที่ยวไปคือเที่ยวไปในสติปัฏฐาน4นะถ้าไม่อยู่ในกายให้อยู่ในเวทนาให้อยู่ในจิตให้อยู่ในธรรมกายคตาสติพระเจ้าแบ่งอีก5อีกโยมพินาอสุภะนี่ก็เป็นกายคตาสติอานาปานสติก็เป็นกายคตาสติเข้าชั้น1 2 3 4พระเจ้าก็ตรัสว่าเป็นเป็นกายคตาสตินะตอนนี้เวทนาเป็นอย่างไรการทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกอันนี้เป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายหรือโยมเห็นพร้อมเฉพาะซึ่งปิติซึ่งสุขซึ่งจิตตสังขารทำจิตตสังขารให้ลำงับนี้เป็นเวทนานุปัสสนาสิบฐานจิตตานุปัสสนาเป็นยังไงนั่งรู้ลมหายใจนี่ก็เป็นจิตตาได้เหมือนกันเพราะเรารู้พระเจ้าบอกถ้ารู้ว่าจิตกำลังรู้ลมเนี่ยเป็นจิตตานุปัสสนาละทีแรกเราจะเห็นแค่ลมต่อไปเราจะรู้จักว่ามีจิตรู้ลมและเพ่งดูจิตที่รู้ลมอยู่นี่เป็นจิตตานุปัสสนาพระเจ้าตรัสว่าภิกขุทั้งหลายเราไม่กล่าวอานาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะอานาปาคือการรู้ลมเนี่ยมีไม่ได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้นะธรรมานุปัสสนาคือภิกขุนั้นตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยงความจางคลายความดับไม่เหลือความสลัดคืนจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาเนี่ยจำแนกไปอีกเยอะมากเลยอันนี้บอกตัวหลักๆที่พระองค์เนี่ยใช้ลมหายใจเป็นตัวบอกสติปัฏฐาน4นะพอเข้าใจไหมซึ่งเราใช้เนตังมะมะเนี่ยเราจะอยู่ในส่วนของธรรมานุปัสสนาก็ได้มองเห็นเรื่องของการไม่เที่ยงการจางคลายจับแต่ประเด็นนี้นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรานะพิจารณาธรรมในธรรมนะขอเรียนถามเพิ่มเติมนะถ้าสมมุติว่ากลางวันนี้นะเราทำงานทำอะไรไปเนี่ยแล้วก็พิจารณาอันนี้ไปนะคือตาไปเห็นรูปสวยแล้วก็ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่ตัวเราแล้วไปเห็นเสียงตำหนินั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเรานี่ตอนกลางคืนนะฮะเรามานั่งรู้ลมเงี้ยนะฮะแล้วตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาเราก็มานั่งรู้ลมอย่างเงี้ยถือว่าไปทางเดียวกันไหมครับได้หมดอยู่นะตรงไหนก็ได้มันเป็นหนทางเข้าสู่วิมุตติได้หมดสาธยายธรรมก็เป็นหนทางเข้าสู่วิมุตติแสดงธรรมก็เข้าสู่วิมุตติได้เป็นข้อปฏิบัติเหมือนกันพระเจ้าบอกขณะที่แสดงธรรมคนที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมก็จะเกิดความเข้าใจในอัตในธรรมไปพร้อมๆกันกับที่แสดงให้เขาถ้าเขาแสดงในคำของตถาคตนะเพราะคำตถาคตจะเชื่อมโยงกันหมดเขาจะเกิดความเข้าใจในอัตในธรรมไปพร้อมๆกันฟังธรรมก็ได้แสดงธรรมก็ได้สัจฉายะสาธยายธรรมก็ได้แต่ต้องสัจฉายะในคำตถาคตนะจะเกิดความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอัตซึ่งธรรมเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นเข้าวิมุตติได้นะคิดตรึกในธรรมนะทำสมาธิได้หมดเลยดังนั้นแต่ละอันที่โยมบอกมันเป็นหนึ่งในหนทางเข้าสู่วิมุตติได้ไม่มีผิดเลยสติปัฏฐาน4โยมจะอยู่ฐานไหนก็เข้าวิมุตติได้หมดสมบูรณ์ในตัวมันเองพระเจ้าอธิบายเองกายานุปัสสนาอย่างเดียวเป็นเหตุให้สติปัฏฐานบริบูรณ์เป็นเหตุให้โพชฌงค์7บริบูรณ์เป็นเหตุให้วิชาวิมุตติบริบูรณ์ย้อนกลับมาอธิบายใหม่ขณะที่เธอเจริญเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานก็จะเป็นเหตุให้โพชฌงค์7บริบูรณ์เป็นเหตุให้วิชาวิมุตติบริบูรณ์ย้อนกลับมาพูดจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานใหม่เป็นเหตุให้โพชฌงค์7บริบูรณ์วิชาวิมุตติบริบูรณ์และสติปัฏฐานทั้ง4เนี่ยสมบูรณ์ในตัวมันเองทั้งหมดถึงวิมุตติได้หมดเลยเพียงข้อเดียวก็ได้นะนี้พระเจ้าทรงตรัสไว้เองพระสูตรนี้ค่อนข้างยาวนะ
ครับแล้วขอเพิ่มเติมอีกนิดนะสมมติว่าเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสนะถ้าเราเอามาพิจารณาทั้งวันหรืออะไรที่เราทำงานนี่ก็มันจะเกิดเป็นนิสัยหรือเป็นอะไรติดตัวไปไหมหรือยังไงครับอันนี้การพิจารณาทำมากเกินไปเนี่ยผู้เจ้าบอกจะฟุ้งซ่านนะกายจะอ่อนล้าจิตจะอ่อนเพลียผู้เจ้าให้ทำสมาธิด้วยนะวิธีในการแก้นะความฟุ้งตรงนี้นะเมื่อเธอตรึกตามตรองตามซึ่งทำเนี่ยทั้งวันเนี่ยพระองค์บอกพระองค์ไม่เห็นโทษมันหรอกแต่กายจะอ่อนล้าจิตจะอ่อนเพลียนะผู้เจ้าก็ให้มาทำสมาธินะตั้งอยู่ในอารมณ์อันเดียวละการเพ่งอนาศัยอารมณ์ต่างๆเสียเข้าฌาน1 2 3 4คือหยุดคิดบ้างหยุดให้จิตมันทำงานมากไม่ไหวนะกราบขอบพระคุณครับกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะตรงไหนเนาะเรือนไม้ชั้นล่างเจ้าค่ะเชิญว่าไงค่ะก็เรื่องวิชาวิมุตติอีกครั้งหนึ่งนะเจ้าค่ะในขณะที่ละนันทิเกาะอยู่ที่รูปเพื่อเป็นที่ระลึกแล้วก็มีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศแล้วละนันทิได้เร็วดุจกระพริบตาแล้วเนี่ยในขณะที่จิตหรือวิญญาณเนี่ยไปเกาะที่ลมหายใจเข้าเมื่อลมหายใจเข้าดับจิตดับไปแล้วไปเกาะลมหายใจออกจิตดับแล้วก็รู้เร็วขึ้นก่อนที่จะไปจับลมหายใจเข้าหรือลมหายใจออกอันถัดไปในขณะที่จิตดับไปแล้วที่ตรงว่างตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีการรับรู้ว่าเกิดความว่างเนี่ยอันนี้ในเมื่อไม่มีวิญญาณไม่มีจิตแล้วตัวที่รู้นั้นเนี่ยคือสิ่งหนึ่งใช่ไหมเจ้าคะเขาเป็นพระหลานหรือยังล่ะถ้ายังไม่ใช่เนี่ยถ้ายังไม่ได้เป็นพระหลานเนี่ยสิ่งหนึ่งยังไม่เห็นหรอกเจ้าค่ะมันจะเป็นวิญญาณตลอดเจ้าค่ะเพราะต่ำกว่าพระหลานเนี่ยยังปล่อยวางความกำหนัดในวิญญาณไม่ได้ทุกขณะจะเกาะวิญญาณทุกขณะแห่งความรู้เป็นวิญญาณหมดเลยแต่เราจะไม่ทันมันเร็วมากพระเจ้าบอกการเปลี่ยนแปลงของจิตเนี่ยรวดเร็วมากบอกภิกษุทั้งหลายจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วแม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่ายขนาดระดับพระเจ้ายังบอกยากเลยนะเราจะโดนหลอกตลอดผู้ปฏิบัติเนี่ยโดนหลอกตลอดคิดว่าโอ้นี่เรากำลังเห็นจิตเกิดดับไอ้ที่กำลังเห็นก็เป็นจิตอีกเหมือนเดิมโอ้โหเนียนมากจิตนี่นะแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องดับเวลาหายใจเข้าแล้วเกิดหายใจออกมันจะดับเมื่อไหร่ของมันก็ไม่รู้มันไม่รู้จักกับกายระหว่างหายใจอยู่ตรงกลางมันดับไปก็ได้ดังนั้นดูการเปลี่ยนของการรับรู้เปลี่ยนเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นแหละดับเมื่อนั้นแหละเจ้าค่ะนะพอเข้าใจเนาะเร็วมากจิตเนี่ยโอ้แล้วการที่เราฝึกจิตรักษาจิตนี่เป็นความเข้าใจผิดขนาดใหญ่อีกนะว่าไม่ใช่ฝึกจิตรักษาจิตแล้วให้ได้จิตที่บริสุทธิ์มานะผิดอีกนะเพราะจิตเป็นสิ่งที่ต้องปล่อยวางนะโอ้นี่สาวกภาสิทธิ์ทำเสียเยอะเหมือนกันนะพอมาเจอของผู้เจ้าเนี่ยโอ้ยคนละเรื่องเลยนะผู้เจ้าบอกเรานี้ถูกจิตคดโกงหลอกลวงนะมาตลอดการยาวนานเมื่อจะยึดก็ยึดเอาว่าจิตเนี่ยเป็นของเราถ้ายังมีคำว่าจิตนี่คือไม่ใช่นะจิตเป็นธาตุตามธรรมชาติพระเจ้าบอกภิกษุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนดังนั้นถ้าจิตเป็นของเกิดดับสิ่งใดที่เกิดได้ดับได้เป็นสังคตธรรมไม่ใช่อสังคตะสภาพของอสังคตะคือนิพพานคือเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏเป็นของไม่เกิดดับดังนั้นของเกิดดับทั้งหมดไม่ใช่ต้องทิ้งหมดเลยอย่างนี้ดังนั้นการฝึกจิตรักษาจิตตามดูจิตอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อไม่ให้จิตไปตั้งในอันดับแรกอารมณ์ที่ไม่ดีผืนนาเลวเป็นอกุศลอันนี้ต้องจัดการก่อนจากนั้นให้มันมาตั้งในอารมณ์ที่เป็นกุศลจากการตั้งในอารมณ์ที่เป็นกุศลแล้วต้องรู้ธรรมะที่ลึกซึ้งปราณีตขึ้นไปว่าอารมณ์ที่เป็นกุศลก็ยังเป็นภพ
เราต้องรู้บทธรรมที่ปราณีตลึกซึ้งขึ้นไปว่าพระเจ้าบอกว่ามูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดสิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกันแม้มีประมาณน้อยเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ดังนั้นการมีภพชั่วลัดนิ้วมือเดียวเหมือนมูดคูดเนี่ยเปื้อนเราอุปมาเหมือนเสลดเหมือนน้ำหนองเหมือนโลหิตเหมือนน้ำลายอุปมาพูดไว้ซ้ำกันหลายรอบเปลี่ยนแค่อุปมาแค่นั้นเองแต่หลักการเดียวกันคือภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวน่ารังเกียจกุศลก็เป็นภพเพราะจิตไปตั้งในอารมณ์ที่เป็นกุศลนะน่ารังเกียจเพราะอะไรเพราะการเกิดมีขึ้นแล้วหลักปฏิจจสุบาทจะต้องชัดเจนเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้วพระองค์เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาความแก่และความตายทำยังไงจะไม่ต้องตายพระองค์ต้องไปสาวว่าแก่และตายมีเหตุมาจากอะไรมีเหตุมาจากเกิดมีเหตุมาจากอะไรมาจากภพนะพระเจ้าบอกอานนท์ถ้าภพไม่มีโดยประการทั้งปวงชาติจะมีได้ไหมพระอานนท์บอกไม่ได้ถูกต้องและถ้าชาติไม่มีโดยประการทั้งปวงแก่และตายมีได้ไหมพระอานนท์บอกไม่ได้พระเจ้าบอกถูกต้องนี่คือพระเจ้ากำลังแสดงธรรมมันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุนะโสดาบันจะเป็นผู้รู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุหลักการของธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือเรียกว่าอิทัปปัจจยตาแค่นั้นเองนะดังนั้นอิทัปปัจจยตา4บรรทัดโยมต้องจำให้ได้ให้แม่นอิมัสสมิงสติอิทังโหติแปลว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้จึงดับไปนี่หลักการมีแค่นี้อิทัปปัจจยตานะซึ่งพระเจ้าเรียกมันว่าธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุไม่ได้เรียกผลคือล็อกสเปคเลยว่าเกิดมาแต่เหตุนี้เกิดแต่เหตุอื่นไม่ได้นะและสิ่งนี้คืออะไรทุกคนมีอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจฝรั่งมีไทยมีใครนับถือลัทธิใดก็ตามมีเหมือนกันหมดธรรมะนี้เป็นของกลางคุยได้กับทุกลัทธินะในเมื่อเขามีอายตนะถามเขาซิว่าเมื่ออายตนะภายในภายนอกเนี่ยกระทบกันเนี่ยคืออะไรคือผัสสะจะมีได้ไหมถ้าอายตนะไม่ได้ภาษาทางตาอาศัยอะไรมีตามีรูปมีวิญญาณทางตานี่พระเจ้าบอกต้องทราบภาษาทางหูมีอะไรต้องมีหูมีเสียงมีวิญญาณทางหูทางกลิ่นมีอะไรมีจมูกมีกลิ่นมีวิญญาณทางจมูกทุกอายตนะอาศัย3องค์ประกอบคือผัสสะนะดังนั้นพระองค์จึงบอกว่าเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยสลายตนะคืออายตนะนั่นเองภายในภายนอกกระทบกันเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเห็นนะเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีถ้าสลายตนะไม่มีผัสสะมีได้ไหมไม่ได้เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเวลาผัสสะมีเนี่ยอะไรจะมีตามมาเราสังเกตผัสสะแต่ละวันในชีวิตของเราเป็นเรื่องของตัวเราเลยเสียงสรรเสริญมาเสียงกระทบหูพอใจไหมพอใจเสียงนินทามาไม่พอใจก็แค่ผัสสะกระทบเสียงกระทบแต่ทำไมใจเกิดพอใจไม่พอใจหรือเกิดเฉยๆนะกลิ่นอุจจาระมาไม่พอใจกลิ่นอาหารมาพอใจแค่กลิ่นกระทบจมูกเกิดเวทนาพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆพระเจ้าก็บัญญัติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเมื่อผัสสะมีเวทนาย่อมมีชนชาติไหนคัดง้างได้ไหมไม่ได้เพราะตัวเขาก็มีคุณคนนี้บูชาไฟอยู่สามารถคัดง้างได้ไหมไม่ได้เพราะตัวเขาก็มีใครจะนับถืออะไรก็ตามไม่สามารถคัดง้างได้เลยเห็นไหมเนี่ย
เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีเมื่อผัสสะไม่มีเวทนาย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งผัสสะเวทนาย่อมดับไปความจริงตรงนี้เหมือนง่ายนะแต่ให้คิดเองคิดออกไปพระเจ้าบอกไม่มีใครในโลกคิดออกและไม่มีใครในโลกมาเรียงลำดับให้เป็นไปตามลำดับได้ตถาคตเป็นคนเดียวและคนแรกองค์ความรู้นี้ไม่มีในปุถุชนพระอรหันต์ก็ไม่สามารถพระอรหันต์เป็นเพียงผู้ฟังและผู้รู้ตามแต่ตถาคตเนี่ยคิดเองได้นี่คือความเลิศของความเป็นอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะเนี่ยเหมือนง่ายนะฟังดูเหมือนง่ายแต่ถ้าให้คิดเองคิดไม่ออกและพระเจ้าท้าเลยว่าย้อนองค์ความรู้ไปเลยกี่พันกี่หมื่นปีทำไม่มีใครพูดเรื่องนี้ดังนั้นเราจะเห็นว่าไม่ว่าเราจะเจอองค์ความรู้ในพีระมิดในอะไรก็ตามจะไม่มีใครพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทนะคนที่พูดเรื่องนี้คือพุทธศาสนาอย่างเดียวเจอในถ้ำอัฟกานิสถานพูดเรื่องปฏิจจเจอในก้อนศิลาที่ลพบุรีที่เพชรบูรณ์พูดเรื่องปฏิจจก็จะเป็นเรื่องของพุทธศาสนาหมดนะเนี่ยดังนั้นอิทัปปัจจยตาตรงเนี้ยนะที่เรียงร้อยต่อกันเนี่ยนะพอมันต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ยนะเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันต่อไปอย่างเนี้ยนะไปจนชรามรณะอันเนี้ยเรียกปฏิจจสมุปบาทดังนั้นปฏิจจสมุปบาทก็คืออิทัปปัจจยตาที่เรียงต่อกันไปนะเพราะเราเพลินพอผัสสะปุ๊บเราก็เป็นผู้มีผัสสะปะเลโตมีผัสสะบังหน้าเข้าใจผิดในผัสสะก็สำคัญว่าผัสสะเป็นเราพอยึดผัสสะเป็นเราเวทนาเกิดตามมาพอเวทนาสุขทุกข์เกิดเราก็เพลินในสุขเพลินในทุกข์ตัณหาเกิดตามมาอีกนะพอกลิ่นหอมโยมก็อยากได้กลิ่นอยากได้กินอาหารกลิ่นเหม็นโยมไม่อยากกินเสียงเพราะอยากฟังนานๆเสียงสรรเสริญชอบนะเกิดตัณหาความอยากดังนั้นผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหามีทุกคนนับถือลัทธิใดก็มีฝรั่งก็มีไทยก็มีลาวก็มีหมดเลยเห็นนะธรรมชาติเนี้ยโยมไปคุยได้กับทุกลัทธิเขาจะปฏิเสธโยมไม่ได้อาตมาเคยไปถกกับ3ศาสนาพุทธคริสต์อิสลามชอบมากตัวแทนอิสลามมาไปถกกันที่ไบเทคบางนาคนฟังหลายร้อยคนนะเขาขอให้ทีวีอิสลามเนี่ยถ่ายตรงนี้เลยบอกธรรมะตรงนี้ดีมากเขาไม่เคยได้ยินได้ฟังนะเพราะเขาก็ตรวจเองเขาก็มีดังนั้นธรรมะตรงนี้เป็นธรรมะที่พระเจ้าบอกเลยว่าจะเป็นพรหมเป็นเทวดาเป็นสมณะที่ใดก็ตามในโลกไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้นะขออนุญาตครับเมื่อกี้ได้ยินท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องจิตในจิตนะฮะแล้วก็การตามดูจิตนะครับอยากให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบายแล้วก็จะทำยังไงถึงจะสามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยคือการตามดูจิตของพระเจ้าเนี่ยคือให้พระองค์ตรัสว่าอาศัยอานาปานอีกเช่นกันนะดังนั้นการที่พระเจ้าบอกตามดูกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยพระองค์ใช้อานาปานตัวเดียวเป็นตัวอธิบายเพราะอานาปานลมเนี่ยมันจะรู้ได้ด้วยการที่เอาจิตมารู้ลมการรู้แค่2ธาตุมารู้กันเนี่ยครบทั้งสติปัฏฐาน4เลยไม่น่าเชื่อเห็นได้ทุกแง่มุมนะดังนั้นการเห็นจิตในจิตเนี่ยผู้เจ้าให้เป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตทำจิตให้ปราโมทย์ทำจิตให้ตั้งมั่นทำจิตให้ปล่อยอาการอย่างเนี้ยชื่อว่าเห็นจิตในจิตซึ่งอาการอย่างเนี้ยจะมีในขณะที่เรารู้ลมหายใจแล้วเราเนี่ยพลิกมุมมาดูจิตที่กำลังรู้ลมไม่ได้สนใจลมละสนใจจิตว่าจิตกำลังรู้ลมสนใจว่าจิตกำลังไปรู้อะไรจิตไปรู้เวทนาจิตไปรู้สัญญาเอาจิตมารู้นี่เราตามรู้การทำงานของจิตแต่การตามรู้เนี่ยระวังมันคำว่าตามรู้ของภาษาไทยกับของพุทธเจ้าจะไม่ค่อยเหมือนกันการตามรู้เรานึกว่าคิดแล้วก็ตามรู้ความคิดไปเรื่อยๆไม่ใช่นะรู้การคิดปุ๊บต้องรีบวาง
รับรู้อารมณ์ใดปุ๊บต้องรีบวางเพื่อไม่ให้เกิดอนุสัยความเคยชินในการสร้างภพเนี่ยไม่งั้นเราจะเกิดความเคยชินเราต้องรู้ศัพท์เทคนิคอีกคำหนึ่งที่พระเจ้าตรัสว่าสัญโยคะแปลว่าจิตเนี่ยผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินจิตไปรับรู้อารมณ์ปึ้งไม่ยอมปล่อยรับรู้ปุ๊บรู้ต่อการรู้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยผู้เจ้าเรียกสัญโยคะคีย์เวิร์ดนี้สำคัญมากนะแปลว่าจิตกำลังผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินธรรมราคะธรรมนันทิเพลินและพอใจถ้ามีเพลินจะมีพอใจถ้ามีพอใจจะมีเพลินโยมบอกโยมไม่ได้พอใจลมนี้เลยแต่เพลินไหมล่ะผูกติดไหมล่ะถ้าผูกติดคือพอใจผูกติดคือเพลินนี่มันเชื่อมโยงกันหมดเรารวมพระสูตรต่างๆเหล่านี้ไว้ในหนังสือเล่มนี้อินทรีย์สังวร60กว่าพระสูตรของความสอดรับกันของคำพุทธเจ้าพุทธเจ้าจะไม่เคยสอนให้เราเนี่ยมีจิตไหลตามอารมณ์ไปเลยมีแต่ทิ้งหมดทิ้งนะยิ่งทิ้งไวยิ่งดีเพราะนั่นคือทำให้ภพดับไปเร็วที่สุดนะและโยมต้องแยกภพกับชาติให้เป็นภพเนี่ยพุทธเจ้าเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนเมล็ดพืชพอปลิวตกลงไปบนผืนนาปุ๊บก็เรียกว่ามีที่ตั้งคือเรียกว่ามีภพนะแล้วมันเนี่ยจะงอกขึ้นด้วยน้ำลดเมล็ดพืชไปพระองค์ตรัสว่าน้ำเปรียบเหมือนนันทิราคะเพลินพอใจนะฉะนั้นพอน้ำลดเมล็ดพืชจะงอกขึ้นมาการงอกเนี่ยเรียกว่าชาตินะการงอกก็คือการที่จิตผูกติดกับอารมณ์คือการเกิดหรือชาติมีขึ้นแล้วดังนั้นเมล็ดพืชจะงอกโดยไม่มีที่ตั้งได้ไหมไม่ได้นะเพราะชาติเป็นเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมีเนี่ยเห็นนะดังนั้นวิญญาณต้องมีที่ตั้งก่อนหรือวิญญาณต้องไปตั้งในอารมณ์นี้ก่อนจะผูกกับอารมณ์ไปมันต้องไปตั้งก่อนแล้วมันถึงจะผูกกับอารมณ์นี้ไปได้มีขั้นตอนเป็นอย่างนี้นี่คือความละเอียดของปฏิจจสมุปบาทนะทำให้เราเข้าใจเหตุผลว่าทำไมทิ้งอารมณ์ไปทำไมสอนทำไมให้ทิ้งอารมณ์ไม่ใคร่ควรมันเหรอไม่อยากรู้ปัญญาจะเกิดยังไงล่ะไม่เอาปัญญาตรงนั้นไม่เอาปัญญาปฏิจจเนี่ยปัญญาคือทิ้งเห็นดับไปรู้เห็นเกิดนะเกิดกระดับคืออริยสัจสี่สั้นๆตรงๆเป๊ะๆเรียกว่ายิงแม่นยิงตรงแล้วเข้าประเด็นนะแต่ถ้าโยมไหลตามไปเรื่อยๆโยมกำลังไปสนใจเนื้อเรื่องมันแล้วจะลืมการเกิดการดับเนี่ยภพชาติยิ่งยาวปุ๊บเรียกอนุสัยนี่คืออีกคำหนึ่งที่สำคัญนะทำไมการผูกกับอารมณ์ไม่ดีเพราะอนุสัยความเคยชินจะเกิดขึ้นต้องสร้างอุปนิสัยใหม่อุปนิสัยคือฝั่งดีอนุสัยคือฝั่งเลวนี่ผู้เจ้าแยกไว้อีกนะสร้างอุปนิสัยใหม่คือตั้งไว้ในกายเอาจิตมาตั้งในกายยคตาสตินะพอจิตตั้งอยู่กับกายปุ๊บอารมณ์ต่างๆที่คิดมันจะดับไปหมดเลยโยมอยากให้อะไรดับเอาจิตมารู้ลมหายใจทุกอย่างจะดับไปเองเนี่ยหลักการผู้เจ้าเป็นอย่างนี้นะพอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผู้เจ้าเรียกดูจิตละนะนั้นการดูจิตก็คือการเอาจิตเนี่ยมาตั้งไว้ที่กายนะรู้ลมหายใจกายเนี่ยได้หลายอย่างถ้าโยมทำงานผู้เจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าให้สติอธิษฐานการงานรู้การทำงานในปัจจุบันนะเพราะเวลาเราทำงานอยู่บางทีก็จิตก็ไปโน่นไปนี่ใช่ไหมจิตเคลื่อนปุ๊บให้เรารู้ว่ามันเคลื่อนออกจากงานแล้วดึงกลับมาที่งานนะกวาดบ้านให้รู้กวาดบ้านล้างจานรู้ล้างจานขับรถรู้ขับรถงานทั้งโลกนั้นจะดีที่สุดนะอีกอย่างหนึ่งคือการเอาจิตมาอยู่กับกายเช่นเดินรู้ว่าเดินนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนยืนรู้ว่ายืนนี่ก็จัดเป็นกายคตาสติผู้เจ้าตรัสอีกว่าการที่จิตเนี่ยเคลื่อนออกจากกายไปเนี่ยเท่ากับกายดับแล้วทรงอุปมาว่าขณะที่จิตหลุดไปคิดนึกเรื่องใดเนี่ยเท่ากับเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอเธอขาดนะตายแล้วกายตายแล้วผู้เจ้ายกเรื่องนี้คืออุปมาว่ามีหญิงงามในชนบทกำลังขับร้องฟ้อนร
ข่าวนี้ก็แพร่สะพัดไปชายหนุ่มทั้งหลายนะก็เดินทางเข้าไปดูหญิงงามที่ขับร้องฟ้อนรำชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นผู้รักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายก็เดินทางไปดูกับเขาด้วยแต่ผู้เจ้าบอกให้ชายหนุ่มคนนี้นะถือหม้อน้ำมันที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อไปด้วยแล้วก็มีเพชฌฆาตเนี่ยนะถือดาบอันคมกริบเลยเดินตามไปข้างหลังแล้วก็บอกว่าถ้าชายหนุ่มคนนี้ที่ถือหม้อน้ำมันที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อเนี่ยทำน้ำมันหกแม้เพียง1 หยดเพชฌฆาตจะเอาดาบฟันคอเธอขาดพระเจ้าก็บอกชายคนนี้ก็เดินประคองหม้อน้ำมันมาเรื่อยๆใช่ไหมพอถึงหญิงงามที่กำลังขับร้องฟ้อนรำพระเจ้าถามสาวกว่าบุรุษที่ถือหม้อน้ำมันเนี่ยจะสนใจหญิงงามหรือจะสนใจหม้อน้ำมันนะสาวกทุกคนตอบเหมือนกันหมดเลยสนใจหม้อน้ำมัน หยดเดียวตายนะมีดจ่อคออยู่แล้วใช่ไหมพระเจ้าบอกฉันใดก็ฉันนั้นพระองค์เปรียบหม้อน้ำมันเหมือนกายคตาสติเห็นไหมสติต้องตั้งอยู่ที่กายหลุดนิดเดียวตายโอ้โหพระเจ้าอุปมาชัดมากนะและถ้าคิดออกไปเรื่อยๆไม่กลับมาวิปลาสนะกายมีแต่พังพระเจ้าจึงบอกเธอต้องเอาจิตตั้งไว้ในกายให้มากที่สุดเห็นไหมนี่คือหลักการพระพุทธเจ้าสิ่งเหล่านี้อยู่ที่เราเสพครบพระสูตรทั้งนั้นเลยต้องเสพครบมากพอเสพครบมากทรงจำได้จะเริ่มเชื่อมโยงกันได้พระสูตรนี้อธิบายพระสูตรนี้พระสูตรนี้อธิบายตรงนี้จะเริ่มสนุกแล้วต่อภาพจนเราเห็นภาพการประพฤติปฏิบัติทั้งหมดอย่างเนี้ยอย่างภาพการปฏิบัติทั้งหมดมันก็แค่ว่าเราทั้งหลายเนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งนั่นเองนะเป็นธรรมชาติที่ไม่ตายมีอยู่แล้วนะแต่ปรากฏว่าไม่รู้ว่าขันธ์ 5ไม่ใช่เราความไม่รู้เนี่ยพระเจ้าเรียกอวิชชาจึงเรียกว่ามีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกก็เลยเข้ามาหลงยึดขันธ์ 5พระเจ้าบอกเราก็เลยเกิดแก่เจ็บตายไปกับขันธ์ 5ทุกคนเคยเป็นเทวดามาแล้วเคยเป็นมนุษย์มานับครั้งไม่ถ้วนจนน้ำตาที่ร้องไห้รวมกันแล้วมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้ง4ทุกคนเคยเป็นเปรตวิสัยเคยเป็นเดรัจฉานเคยเป็นสัตว์นรกเป็นมาหมดเลยเราเกิดตายมานับไม่ถ้วนแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆผู้เจ้าก็ให้เห็นว่ามันทุกข์ไหมล่ะเวลาเราได้อัตภาพเนี่ยเราไม่อยากตายนะเราก็ไม่อยากป่วยไม่อยากเจ็บนะแขนขาดขาขาดเราก็ทุกข์นั้นทุกข์จะเกิดกับเขาทุกภพทุกชาติล่ำไปเทวดาก็ป่วยเป็นแก่เป็นเจ็บเป็นตายเป็นเทวดาป่วยเป็นยังไงเราก็ไม่เคยรู้จักใช่ไหมซึ่งจริงๆพวกเราก็เคยเป็นเทวดาเคยป่วยมาแล้วแต่ตอนนี้ลืมไปหมดแล้วต้องมาฟังผู้เจ้าบอกเทวดาที่ใกล้จะตายนะเสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองผิวพรรณจะเศร้าหมองดอกไม้จะเหี่ยวเฉาเหงื่อจะไหลออกจากรักแร้เทวดาจะไม่ยินดีในที่ประหลาดของตนนี่อาการ5ของเทวดาที่ใกล้ตายนะเทวดาคนอื่นที่ยังไม่ใกล้ตายเห็นอาการนี้ก็จะเข้ามาปลอบโยนว่าขอท่านจงไปสู่สุคติขอให้ท่านได้ลาภขอให้ท่านตั้งมั่นในลาภที่ได้เลยดีแล้วภิกขุก็เลยถามว่าโอ้เทวดามันก็สุดยอดแล้วนะอะไรคือสุคติของเทวดาโยมมาอะไรคือสุคติเทวดานะพระเจ้าบอกการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนในการไปสู่สุคติของเทวดาให้เราสบายใจว่าเราอยู่ในภพที่เทวดาอยากมาเกิดนะสาวกถามอีกว่าอะไรคือส่วนในการได้ลาภพระเจ้าบอกการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้วนั่นคือส่วนในการได้ลาภเราก็ตรวจว่าเราศรัทธาคำสอนตถาคตหรือยังถ้าเราศรัทธาเราได้ลาภแล้วสาวกถามอีกว่าอะไรคือการประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดีในลาภที่ได้ดีแล้วพระเจ้าบอกว่าคือการที่จะต้องไม่มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกชักจูงศรัทธาเขาออกไปจากพระเจ้าได้นะแต่โยมดูเดี๋ยวนี้เนี่ย
ชาวพุทธเราโดนดึงศรัทธาหมดเลยโดนเทพเจ้านั้นโน้นนี้ดึงไปหมดเลยนะศาลพระพรหมพระภูมิเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางนะผีฟ้าผีปอบผีโอ้ยสารพัดเลยเราไหว้หมดเลยเราไม่มั่นคงในพระรัตนตรัยในแบบของพระพุทธเจ้านะเนี่ยนั้นถ้าเรามีความมั่นคงอย่างเนี้ยนะคนนั้นกำลังเป็นโสดาบันซึ่งโสดาบันจะมั่นคงกับพระเจ้าไม่มีหวั่นไหวเลยเจ้าสากยะมหานามะเนี่ยประกาศต่อพระพุทธเจ้าเลยต่อให้ภิกขุทั้งหลายเนี่ยทั้งโลกเนี่ยพูดอย่างหนึ่งภิกขุณีทั้งหลายพูดอย่างหนึ่งอุบาสกทั้งหลายอุบาสิกาทั้งหลายสมณะพราหมณ์เทพมันพรหมหรือใครในโลกพูดอย่างหนึ่งถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอีกอย่างข้าพระองค์จะฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าจะเป็นฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้าขอพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยโปรดทรงจำหม่อมฉันว่าเป็นผู้มีความเลื่อมใสอย่างนี้และนี่คือความเลื่อมใสที่พระเจ้าเรียกตถาคเตเอกันตคโตอภิปัสสันโนนะหรือเรียกว่าอเวชจัปปัสสาเทนะ 100% กับพระเจ้าคนเนี้ยโสดาบันนะจะไม่หวั่นไหวเลยนั้นเพียงแต่เราวางนะการชักชวนมหาชนเนี่ยพระเจ้าบอกชักชวนให้เขามีศรัทธาสัมปทาให้เขามีศรัทธาในตถาคตนั่นคือการชักชวนที่ถูกต้องนะชักชวนให้เขามีโสตาปัฏฐังคสีมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เขามีศีลเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลที่ไม่ขาดทะลุด่างพร้อยพระเจ้าชี้ไปที่ศีล 5มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วมีศีล 5นี่คือสุดยอดของการชักชวนมหาชนแล้วใช่ไหมเนี่ยมีใครจะเพิ่มเติมอะไรไหม กับนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะเรือนไม้ชั้นล่างเจ้าค่ะชั้นล่างบ้างไงเจ้าค่ะโยมจะกราบเรียนถามพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของจิตกับสติเจ้าค่ะว่าใช่ตัวเดียวกันไหมหรือว่าสติก็คือคุณสมบัติที่ดีของจิตหรือว่ามันคือจิตนะเจ้าค่ะอาชิตาเคยถามพระพุทธเจ้านะอาชิตานี่ไม่แน่ใจว่าเป็นคนเดียวกันกับอาชิตาเกษากัมพลหรือเปล่าถ้าใช่เป็นเจ้าลัทธิเหมือนกันนะที่พระเจ้าชาติศัตรูเข้าไปถามปัญหานะแล้วก็ตอบปัญหาไม่ได้เรื่องเหมือนกันพระเจ้าชาติศัตรูบอกถามมะละกอไปตอบมะม่วงถามมะม่วงตอบมะละกอไม่รู้เรื่องนะอาชิตาถามพระศาสดาบอกว่าสติและปัญญาดับไหมพระเจ้าบอกดับสติและปัญญาดับเมื่อนามรูปดับนามรูปดับเมื่อวิญญาณดับดังนั้นสติและปัญญาเนี่ยก็เป็นธรรมฝ่ายเกิดดับจริงๆแล้วเราฝึกสติเราฝึกปัญญาเนี่ยเราก็ฝึกกิเลสนี่แหละนะเอากิเลสมาชำระกิเลสที่พระเจ้าอุปมาเปรียบเหมือนเท้าล้างเท้าเท้าสองข้างเปื้อนเนี่ยถูไปถูมาเท้าสะอาดนะดังนั้นสติปัญญาเป็นธรรมที่เป็นส่วนแห่งวิชาวิมุตติช่วยให้เกิดการหลุดพ้นเป็นส่วนแห่งวิชาทำให้ความรู้เกิดขึ้นแต่ที่สุดแล้วต้องทิ้งนะยึดไม่ได้เป็นอาการของจิตอันหนึ่งเหมือนกันนะนะเข้าใจนะเนี่ยอันนี้เป็นข้อธรรมพวกนี้เป็นข้อธรรมที่ละเอียดปราณีตลึกซึ้งที่เราจะต้องสั่งสมคำของตถาคตไปไม่งั้นเราปฏิบัติไปเองเราก็จะงงไงเราก็ตกลงสาวกยังรุ่นเก่าๆยังพูดผิดเยอะเลยบอกสติคือพระพุทธเจ้าไม่ใช่เลยนะอย่างเงี้ยคือเวลาไม่ทราบคำตถาคตเนี่ยการพูดเองบัญญัติเองปุ๊บมันจะพลัดหลงไปสู่มิจฉาทิฏฐิโดยไม่รู้ตัวคือความตั้งใจทุกคนมาดีหมดอะแต่สุตตะของตถาคตไม่มีนี่คือปัญหาใหญ่เลยนะมีแรงมีความเพียรแต่ไปผิดทางขยันเดินโอ้โหไปไกลแล้วครึ่งทางเฮ้ยมาทางผิดนะเนี่ยดังนั้นเราต้องตรวจเช็คกับคำตถาคตตลอดเวลานะว่าผิดหรือถูกนะทีนี้แผนที่พอถูกแล้วเนี่ยก็ต้องอาศัยความเพียรเดินไปด้วยสมมุติว่าโยมรู้คำตถาคตอย่างเดียวทรงจำได้แต่โยมยังไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมพระเจ้าบอกนู่น
บรรลุธรรมภพหน้าที่เป็นเทวดาอ้าวก็ยังดีนะรับประกันการบรรลุธรรมนะแต่นานหน่อยดังนั้นถ้าโยมมีคุณธรรมน้อยมันจะยืดเวลาออกไปโยมให้ทานวางจิตไม่ถูกต้องไม่ได้อริยะให้ทานวางจิตถูกต้องได้อริยะให้ทานวางจิตถูกต้องแต่ยังไม่มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปเกิดในพรหมกายิกาหนึ่งกับพัฒนาไปหลังจากตายจากพรหมกายิกาถึงจะไปเกิดอีกรอบหนึ่งเป็นอนาคามีอยู่ไปจนสิ้นอายุขัยอนาคามีกายไก่กำไรถึงจะปรินิพพานคุณธรรมโยมยิ่งน้อยเท่าไหร่เวลาก็ยืดออกไปแต่ถ้าคุณธรรมที่น้อยนั้นเป็นคุณธรรมที่ผู้เจ้ารับประกันว่าอันเนี้ยยังไงก็ได้บรรลุได้นิพพานอันนั้นแหละก็ยังคุ้มนะดังนั้นถ้าโยมมีการให้ทานต้องวางจิตถูกต้องละความตนีอย่างเดียวอย่างอื่นจะไปวางหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลทานนี้ไม่ได้อริยะคิดว่าให้ทานเป็นการดีไม่ได้อริยะคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายายไม่ได้อริยะคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ควรให้ดีกว่าไม่ได้อริยะคิดว่าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัสใจไม่ได้อริยะไม่น่าเชื่อนะตรัสกับสารีบุตรฟังดูเหมือนดีนะให้ทานเป็นการดีก็ดีนี่แล้วเราเคยถูกสอนว่าให้เพื่อความสบายใจก็พอแล้วก็ดูดีนี่นะดูมันไม่มีกิเลสนะแต่ก็ยังไม่ใช่เนี่ยโอ้โหคำพุทธเจ้าเนี่ยนะละเอียดเยอะดังนั้นถ้าเราไม่มารู้เหตุรู้ผลของพุทธเจ้าเนี่ยปัญญาตรงนี้จะไม่เกิดเลยความแยบคายในการแทงตลอดในธรรมวินัยของพระองค์เนี่ยไม่แยบคายพอนะพุทธเจ้าจึงบอกเธอจะไม่สามารถเปิดธรรมที่ถูกปิดได้นะต้องฟังคำตถาคตอย่างเดียวนะพอนั่นปุ๊บเนี่ยพุทธเจ้าบอกเลยต้องให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริการจิตคือละความตระหนี่เวลาบอกให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริการจิตเราก็ไม่รู้ว่าวางจิตไงเราก็ต้องไปหาพระสูตรอื่นอีกไปเจอจนได้ตรัสกับช่างไม้คือเป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่เป็นมลทินมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือนบวกกับมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเจ้าบอกคนนั้นเป็นโสดาบันเห็นนะแล้วอยู่ครองเรือนด้วยยืนยันถึงการอยู่ครองเรือนถึงเพศฆราวาสว่าเป็นโสดาบันได้เห็นนะเนี่ยคำตถาคตจะฟันธงจะขาดจะชัดนะโยมสุดท้ายไหมนะดึกแล้วจะได้ไปพักก็คือมีประเด็นหนึ่งที่ผมเคยฟังจากคลิปก่อนๆพระอาจารย์ครับที่บอกว่าที่มีพระอรหันต์รูปหนึ่งเนี่ยสำเร็จพระอรหันต์แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ทำลายกายตัวเองครับถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายถูกไหมครับแล้วถือว่าไม่เป็นบาปหรือเปล่าครับเพราะว่าเจตนาทำลายกายตัวเองนะครับก็พระอรหันต์ไม่มีความผิดอะไรแล้วนะวัคคลีก็ปาดคอตัวเองคอบิดไปเลยเหมือนกันนะแต่มารก็นึกว่านะวัคคลียังไม่หลุดพ้นนะพระเจ้าถามสาวกเธอเห็นกลุ่มควันที่ลอยอยู่ข้างๆบอกเห็นนั่นน่ะพวกมารกำลังตามหาวัคคลีแต่หาไม่เจอวัคคลีปรินิพพานนะหาตัวไม่เจอไม่รู้ไปเกิดที่ไหนนะเฉพาะพระอรหันต์หรือเปล่าครับหรือว่าโสดาบันหรือสมมุติว่าผมเป็นโสดาบันนี้แล้วสมมุตินะครับว่าผมเป็นรู้ตัวเองแล้วเป็นโสดาบันเนี่ยครับแล้วผมฆ่าตัวตายเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นบาปหรือเปล่าโดยปกติหนึ่งอริยบุคคลเนี่ยเมื่อเป็นอริยบุคคลแล้วเนี่ยจะไม่คิดเปลี่ยนแม้ตนเองแม้ผู้อื่นดังนั้นความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นได้ยากและพระเจ้าก็ได้ตรัสบัญญัติไว้แล้วเนี่ยห้ามภิกขุฆ่าตัวตายนะดังนั้นอริยบุคคลเนี่ยจะมีความเคารพยำเกรงในพระสัทธรรมเคารพยำเกรงในตถาคตยำเกรงในพระพุทธยำเกรงในพระธรรมยำเกรงในพระสงฆ์ยำเกรงในสิกขานั้นจะไม่ฝ่าฝืนคำสอนของ
ตถาคตพระเจ้าเนี่ยมองเห็นโทษแล้วว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยมีผลเสียมากกว่าดี ปกติคนฆ่าตัวตายเนี่ยจิตจะคิดพยาบาทโอกาสที่เขาจะไปทุกขติเนี่ยมีสูงมากดังนั้นอะไรที่พระเจ้าบัญญัติห้ามเนี่ยผลเสียมากกว่าผลดีนะแต่กรณีของพระอรหันต์หรือในกรณีของพระอรหันต์ที่ฆ่ามันเป็นข้อยกเว้นซึ่งพระเจ้าบอกไม่มีประมาณเครื่องวัดสอบใดๆไปตรวจสอบความเป็นพระอรหันต์ได้เราประเมินอะไรไม่ได้นะอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์การประเมินนะนั้นพระอรหันต์ในพระเจ้าจะยกเว้นหมดนะแต่บัญญัติไว้สำหรับต่ำมากกว่านั้นนี่ห้ามนะคุณครับแล้วก็อีกมีประเด็นหนึ่งครับสมมุติว่าเราไปเจอพระสงฆ์ตามวัดต่างๆอย่างเงี้ยครับที่ปฏิบัติผิดนะครับปฏิบัติไม่ดีปฏิบัติไม่ตรงตามคำตถาคตเนี่ยเราไม่เคารพไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสถือว่าเราจะเป็นบาปอกุศลต่อตัวเองหรือเปล่าครับก็มันก็เป็นธรรมดาถ้าภิกษุไม่ประพฤติตามสิกขาบทที่พระเจ้าบัญญัติไว้เนี่ยก็จะไม่เกิดความเลื่อมใสแก่ชนที่ยังไม่เลื่อมใสและไม่เลื่อมใสยิ่งขึ้นแก่คนที่เลื่อมใสแล้วมันเป็นธรรมดาที่เขาจะไม่เลื่อมใสภิกษุนั้นเพราะคุณไม่ยังความเลื่อมใสให้ปรากฏไม่ประพฤติตามมารยาทและโคจรตัวมารยาทและโคจรเนี่ยถ้าภิกษุประพฤติปฏิบัติตามเนี่ยโยมอาการไม่เลื่อมใสเนี่ยมันไม่มีเลยเพราะว่ามันจะเนียบมากอ่ะภิกษุถ้าตามปฏิบัติตามเสขีวัตรมารยาทโคจรที่พระเจ้าบัญญัติไว้เป็นพันกว่าข้อเนี่ยนะมันจะงดงามมากนะมันจะมีแต่คนเลื่อมใสนะเราไปเดินบิณฑบาตไปทางภาคอีสานไปพอสว่างเราก็แวะให้รถจอดเดินบิณฑบาตชาวบ้านแม่ค้าวิ่งมาตามใส่บาตรกันเขาก็บอกแบบไม่อายเลยเขาบอกโอ้โหงดงามเลื่อมใสมากเลยทนไม่ได้ต้องมาใส่บาตรเราก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็เดินตามเสขีวัตรมีสายตาทอดลงต่ำมีเสียงน้อยไปในละแวกบ้านนะเดินบิณฑบาตด้วยอาการสำรวมแค่นั้นเองนะยังความเลื่อมใสให้ปรากฏในหมู่ชนอย่างเนี้ยและแม้เราเองนะเราเห็นภิกขุเราเนี่ยเดินบิณฑบาตเรายังรู้สึกเลื่อมใสเลยว่างดงามสงบเรียบร้อยน่าศรัทธานะคนอื่นก็เหมือนกันดังนั้นการประพฤติปฏิบัติตามข้อวัดข้อธรรมวินัยที่พระเจ้าบัญญัติสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเองศีลปาติโมกข์เนี่ยพระเจ้าบอกเหตุในการบัญญัติเพื่อเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์การประพฤติปฏิบัติส่วนมารยาทและโคจร 1,940 กว่าข้อเนี่ยนะเพื่อความเลื่อมใสแก่ชนที่ยังไม่เลื่อมใสเพื่อให้เกิดความเลื่อมใสยิ่งขึ้นแก่คนที่เลื่อมใสแล้วแต่อริยบุคคลก็บกพร่องได้นะสุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม